เราจะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อสมทบกองทุนเพื่อจะจัดหาครุภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆทั้งหลายให้แก่ตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนที่โรงพยาบาลมหาราชในวันพรุ่งนี้คือวันที่3เพราะนั้นก่อนที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันนี้เราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลต่องานในวันพรุ่งนี้กันเสียก่อนการที่พวกเราได้ปรารภถึงงานบุญขึ้นมาจึงเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาวพุทธทั้งหลายที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้หรือเป็นผู้ให้คำแนะนำสั่งสอนกับพวกเราเพราะชีวิตจริงๆของพวกเราแล้วที่พวกเราเกิดมาบนโลกนี้เราดิ้นรนทะเยอทะยานในการขวนขวายแสวงหาอะไรต่ออะไรมาตั้งแต่รู้เดียงสามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วที่ยังจะแสวงหาต่อไปในชีวิตของพวกเราจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้เราจะแสวงหาได้มามากมายอย่างไรก็ตามหรือเราจะแสวงหามาได้ด้วยความทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราได้มาจะมีความสำคัญมีความจำเป็นต่อชีวิตของพวกเรามากขนาดไหนก็ตามแต่ถึงที่สุดแล้วทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ต้องวางคืนเจ้าของเขาหมดสิ้นก็คือวางคืนลงสู่พื้นแผ่นดินทั้งนั้นเนี่ยเพราะนั้นโลกเหล่านี้มันจึงมีความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาไม่เคยพร่องเพราะว่าสัตว์โลกที่อุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วเนี่ยก็มาเพียงแค่เกี่ยวข้องกับโลกนี้ซึ่งมีทุกสิ่งทุกประการอยู่บนโลกนี้แล้วทั้งนั้นแหละมาเกี่ยวข้องเพียงชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งไม่เกิน100 ปีลูกคำแล้วก็จากไปทั้งนั้นแหละไม่มีใครจะกอบโกยไปได้ด้วยถ้าหากกอบโกยไปได้ด้วยว่านี่ของฉันอันนั้นของฉันอันนี้ของฉันเนี่ยโลกนี้คงจะไม่เหลือที่ให้พวกเรายืนอย่างทุกวันนี้แหละแต่นี่ไม่มีใครจะโกยไปได้มีแต่มาเกี่ยวข้องอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีนั่นแหละในขณะที่เกี่ยวข้องผู้ที่เขามีความฉลาดเขาก็เอาคุณเอาประโยชน์ไปผู้ที่มีความโง่มันเอาโทษเอาภัยไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่ฉลาดเขาก็เอาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละที่เขามาเกี่ยวข้องเนี่ยมาสร้างคุณสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อตนเองสิ่งนั้นก็คือบุญที่เป็นสมบัติถาวรของเราอย่างแท้จริงเพราะนั้นการที่เราเกิดอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตสิ่งที่เราจะได้เป็นสมบัติของพวกเราอย่างแท้จริงก็คือมีแต่กองบุญกับกองบาปเท่านั้นเองนอกอื่นมันเป็นสมบัติชั่วคราวเท่านั้นแต่สมบัติถาวรนั้นก็คือบุญกับบาปแต่ถ้าพวกเราสร้างบาปสะสมบาปไว้ก็ไม่ได้แตกต่างกันว่าพวกเราเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วเรามีแต่สร้างหนี้สร้างสินเป็นหนี้เป็นสินเขาก็จะติดตามทวงหนี้ทวงสินเราตลอดไปแต่ถ้าเรามีความฉลาดเราก็สะสมสร้างบุญไว้ก็เปรียบประดุจเหมือนเรามาอยู่บนโลกนี้แล้วเรามาเป็นเจ้าหนี้มันก็จะแตกดอกแตกผลมาให้เราได้ชื่นอกชื่นใจอยู่ตลอดแต่ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเรานั่นแหละมันจะคอยจูงเราลงไปในทางบาปในทางชั่วเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นอาหารของกิเลสซึ่งฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเพราะนั้นมนุษย์ปุถุชนนั้นจึงไหลลงไปในทางบาปไหลลงไปในทางต่ำได้ง่ายเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้จะมีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วเราก็พากันปฏิบัติธรรมนำธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้สอนพวกเราไว้นั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติแล้วทำเข้าสู่จิตสู่ใจของเราธรรมนี้เราจะเป็นเบรกกิเลสไม่ให้มีกำลังที่จูงเราลงไปในทางต่ำเราก็สามารถเดินขึ้นไปบนทางสูงคือเดินไปบนเส้นทางแห่งบุญเดินไปบนเส้นทางแห่งความดีเพราะนั้นการที่เราได้มีโอกาสบำเพ็ญจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลโดยเฉพาะการจัดบุญเพื่อผู้ป่วยนับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่
เพราะสิ่งที่เราให้เขาได้นั่นแหละก็คือให้สุขภาพให้ร่างให้ชีวิตแก่เขาโดยการสละทุนทรัพย์ออกมาเพื่อไปเสริมสุขภาพเขาไปให้ชีวิตของเขาเพราะคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าเขาหรือว่าเราทั้งนั้นแหละพอเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วสิ่งที่เราจะคิดถึงก่อนอื่นก็คือโรงพยาบาลคือหมอต่างๆทั้งหลายในโรงพยาบาลเราจะคิดถึงก่อนอื่นทันทีแต่เมื่อเราไปถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลนั้นไม่มีความพร้อมเลยเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อมเก่าค่ำค่าหมอก็ไม่มีขาดขาดแคลนเราคิดดูสิว่าในขณะที่เราเป็นคนป่วยเราไปเจอสภาพอย่างนั้นน่ะเราจะมีความรู้สึกอย่างไรเชื่อมั่นว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราที่เราไปถึงมันเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยขนาดไหนมันเพิ่มขึ้นไปอีกหนักเข้าไปอีกหัวใจนี่ไปอยู่ที่ตาตุ่มทีนี้เมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้คนอื่นก็คนไข้คนป่วยอื่นเขาก็มีความรู้สึกอย่างเราไม่ได้แตกต่างกันหรอกแต่เมื่อคนป่วยไปถึงโรงพยาบาลไปพบความพร้อมในโรงพยาบาลไม่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยมีความสมบูรณ์หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็มีความพร้อมที่จะใช้เครื่องมือใช้สิ่งต่างๆทั้งหลายที่มีอยู่ในโรงพยาบาลนั้นพอเราไปพบเราไปสัมผัสเท่านั้นเนี่ยจิตใจมันฟูเฟื่องขึ้นมาโรคนั้นมันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งปล่อยไว้ให้พวกหมอเขารักษาดูแลเอาเพราะนั้นการที่พวกเราได้ร่วมกันสละทุนทรัพย์เพื่อมาส่งเสริมให้ทีมแพทย์เขามีความพร้อมโดยเฉพาะตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนนี้เป็นตึกที่สร้างเมื่อครั้งที่หลวงปู่แหวนยังอยู่ท่านให้ทุนมาเริ่มต้นซะก่อนจึงก่อเกิดมาเป็นตึกสุจินโนอันทันสมัยอยู่ที่โรงพยาบาลสวนดอกโรงพยาบาลเชียงใหม่นั้นก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ได้บริการคนป่วยไปเนี่ยก็คงจะถึง40 ล้านคนขึ้นไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจทางโรงพยาบาลเขาว่าครุพันธ์หรือสิ่งต่างๆทั้งหลายในตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนนี้ซึ่งสร้างมาถึง40 ปี40 ปีก่อนนั้นเป็นอย่างไรแล้วทุกวันนี้เป็นอย่างไรมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันก็ควรที่จะได้รีโนเวทใหม่ควรที่จะได้ซ่อมแซมใหม่ควรที่ได้ปรับปรุงใหม่แล้วอันนี้แหละก็ต้องขอบใจท่านคณบดีที่ท่านได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ร่วมกันสร้างบุญในครั้งนี้ที่จะไปเสริมตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนก็เหมือนกับเราได้ไปเสริมได้ไปต่อหรือได้ไปเดินตามรอยของหลวงปู่แหวนซึ่งเป็นบุรพาจารย์ของพวกเราชาววัดป่ามาแต่เดิมหลวงปู่แหวนก็ทราบกันดีอยู่แล้วแม้พวกเราที่อยู่ในนี้ไม่เคยได้สัมผัสกับหลวงปู่แหวนก็ตามเถอะแต่เราฟังข่าวสารจากผู้ที่ได้สัมผัสในองค์หลวงปู่แหวนแล้วหลวงปู่แหวนจะเป็นพระที่น่าเลื่อมใสน่าเคารพกราบไหว้อย่างยิ่งโดยเฉพาะหลวงพ่อเองเนี่ยไปอยู่กับหลวงปู่แหวนตั้งแต่ปี13ก็มา50 กว่าปีแล้วผ่านมาเนี่ยไปอยู่หลวงปู่แหวนตั้งแต่ปี13ถึงปี16จากปี16จึงมาอยู่กับหลวงปู่สิมที่ถ้ำผาป่องมาอยู่อีก2 ปี16 17จึงได้เข้ามาอยู่ทางภาคอีสานมาอยู่หลวงปู่ฟั่นก่อนตั้งแต่ปี18มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้อยู่แต่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นจากการที่ได้ไปสัมผัสองค์หลวงปู่แหวนมานั้นท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่น่ากราบไหว้น่าเคารพอย่างยิ่งไม่มีข้อปฏิบัติใดเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะขัดต่อหลักธรรมหลักวินัย
ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติได้ทรงประกาศสอนโลกไว้หรือไม่มีพฤติกรรมใดเลยในการความเป็นอยู่ของท่านไม่ว่าคำพูดคำจากริยามารยาทอาการทุกสิ่งทุกประการไม่มีส่วนใดเลยที่สัมผัสทางตาเราได้สัมผัสทางหูเราได้จะเป็นข้อให้เกิดการตำหนิติเตียนองค์ท่านได้ไม่มีแต่เพิ่มพูนความศรัทธาความเลื่อมใสในองค์ท่านและด้วยความเมตตาขององค์ท่านนั่นแหละองค์ท่านจึงได้เมตตาแผ่มาถึงทางโรงพยาบาลมหาราชโดยการเริ่มมอบกองทุนให้สร้างตึกสุจินโนแห่งนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นตึกถึง16ชั้นอยู่ชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งขึ้นมาข้างบน15ชั้นเพราะนั้นการรีโนเวทใหม่การจัดครุภัณฑ์เข้าไปก็ต้องใช้ทุนทรัพย์มากพอประมาณทีเดียวแต่ทุนทรัพย์ทุกวันนี้ก็เป็นที่ทราบก็ดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะสถานที่ใดโรงพยาบาลใดโรงเรียนใดสถานที่ใดอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนั้นจะไปอาศัยงบประมาณจากทางรัฐบาลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะรัฐบาลทุกวันนี้เปรียบประดุจเหมือนพ่อแม่ที่มีลูกเยอะจะแบ่งปันเลี้ยงลูกให้มันสม่ำเสมอกันมันก็เลี้ยงไม่ไหวแจกจ่ายไปให้สม่ำเสมอกันไม่ไหวเลยก็ต้องอาศัยพวกใจบุญก็คือพวกเราเหล่านี้แหละช่วยกันสละทุนทรัพย์ตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนผู้ที่มีมากก็ให้มากผู้ที่มีน้อยก็ให้น้อยแต่การให้ออกมาแล้วการบริจาคออกมาแล้วตัวของเราเองไม่เดือดร้อนครอบครัวของเราไม่เดือดร้อนอันนั้นแหละขึ้นชื่อว่าการบริจาคที่ถูกต้องในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราให้ออกมาเราบริจาคออกมาแล้วตัวเราเองเดือดร้อนครอบครัวเราเดือดร้อนจนเป็นหนี้เป็นสินอันนั้นไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นการเบียดเบียนไม่ว่าเบียดเบียนเราหรือเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นการเบียดเบียนแล้วเกิดการเบียดเบียนแล้วไม่ดีทั้งนั้นแหละการบุญนั้นต้องมีความสุขในการทำเพราะฉะนั้นในการพระป่าในการจัดหาครุภัณฑ์เครื่องมือแพทย์อะไรต่ออะไรเข้าต่างๆที่มีความจำเป็นในการใช้ในการดูแลผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเข้ามาใช้บริการในตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนจะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องอาศัยพวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวนี่แหละพอชาวคณะสวนแสงธรรมนี้ซึ่งมีกระจายไปกว้างขวางมากมายแล้วก็บอกต่อไปในหมู่มิตรสหายญาติพี่น้องของตนเองท่านใดที่ยังไม่ทราบข่าวสารอันนี้ก็อาศัยพวกเราเนี่ยแหละที่ทราบข่าวสารแล้วเราก็กระจายข่าวสารออกไปบอกบุญออกไปเพราะการบอกบุญนั้นเป็นการบอกในสิ่งที่ดีงามมันจึงเป็นสิ่งที่ควรต่อการบอกกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ต่อพวกเราทุกท่านทุกคนแต่ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำซะก่อนแล้วหลังจากสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำแล้วพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลการสืบต่อไปเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราก็จะได้ทำวัดค่ำซะก่อนนะเพื่อเป็นการสมโภชหรือฉลองกองผ้าป่าของเราในวันพรุ่งนี้ที่จะปรารภว่าจะทอดผ้าป่าเพื่อร่วมทุนกันเพื่อการสมทบทุนเพื่อการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์เข้ามาสู่ตึกสุจินโนที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่นั้นจึงนับว่าเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งเพราะชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ปรารถนาความสุขทั้งนั้นแต่ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ร่างกายความสุขนั้นที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตใจร่างกายของพวกเรานั้นเราจะบำรุงบำเรอเขาขนาดไหนก็ตามอย่างเก่งเขาก็ได้แค่ความสะดวกความสบายแต่ที่สุดก็คือเสื่อมสิ้นไปถ้าเราดูแลเขาดีบำรุงบำเรอเขาดีเขาอาจจะเสื่อมช้าสักหน่อยหนึ่งแต่ที่สุดแล้วก็คือเสื่อมสิ้นไปแต่จิตใจนั้นถ้าเราบำรุงบำเรอเขาดีแล้ว
เขามีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นไม่ถึงการเสื่อมความเจริญแห่งจิตใจนั้นก็จะนำสุขมาสู่เรานั่นเองเพราะนั้นชีวิตของพวกเราที่เราปรารถนาต้องการความสุขนั้นเราก็ควรอย่างยิ่งที่จะแสวงหาเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราแสวงหาทรัพย์เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราส่วนทรัพย์ภายนอกเราก็ไม่ปฏิเสธเพราะทรัพย์ภายนอกนั้นเป็นหลักประกันในชีวิตปากท้องของพวกเราจะดำเนินชีวิตไปอยู่อีกยาวนานขนาดไหนเมื่อเรามีทรัพย์ภายนอกเราก็มีความสะดวกสบายในการกินอยู่ใช้จ่ายพึ่งพาอาศัยทรัพย์ภายนอกทั้งหลายในการดำรงชีวิตไปก็จะเป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเรานั่นเองว่าจะไม่ให้เรามีความทุกข์ยากอดจนขาดเขินขาดแคลนไม่อยู่ไม่มีอยู่ไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีจ่ายเพราะนั้นการขนขวายแสวงหาทรัพย์ภายนอกก็เป็นหน้าที่ของเราเพราะเรามีป่าท้องธาตุขันธ์ร่างกายเราก็ต้องแสวงหาทรัพย์เพื่อธาตุขันธ์ร่างกายแต่ให้เราเพียงทราบไว้ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นทรัพย์ชั่วคราวบำรุงบำเรอธาตุขันธ์ร่างกายได้เพียงแค่ร่างกายนี้ยังมีลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงไว้แต่เมื่อหมดลมหายใจเข้าออกแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาบำรุงดูแลธาตุขันธ์ร่างกายนี้ได้อีกต่อไปแต่จิตดวงนี้เป็นสิ่งที่ไม่แตกไม่ดับจิตดวงนี้ก็วนเวียนไปตามทรัพย์ของจิตนั่นเองตราบใดก็ตามจิตดวงนี้ยังมีเชื้อของการเวียนว่ายตายเกิดก็คืออวิชชาที่มันเป็นเชื้อของจิตหรือมันครอบงำจิตใจไว้ทำให้จิตดวงนี้แหละยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในภพชาติจึงปลีกแวะออกจากภพชาติไม่ได้ก็ต้องวนเวียนอยู่ในวัฏฏะคือเวียนตายเวียนเกิดเวียนเกิดเวียนตายอยู่ตลอดจนกระทั่งเมื่อเราสามารถมาชำระเชื้อที่มันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเราเชื้อตัวนี้ที่ทำให้เราต้องเวียนตายเวียนเกิดเวียนเกิดเวียนตายเชื้อตัวนี้ก็คืออวิชชานั่นเองเมื่อเราสามารถทำลายเชื้อตัวนี้ให้พังทลายออกไปจากจิตจากใจแล้วอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็ปลงวางภพชาติก็หมดสิ้นไปจากจิตจากใจตรงนี้จิตใจตรงนี้ไปถึงซึ่งความบริสุทธิ์พุทโธดังเช่นพระพุทธเจ้าตลอดจนสงสาวกอรหันต์ได้ถึงจุดหมายปลายทางนั้นแล้วแต่ตราบใดก็ตามที่จิตดวงนี้ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนั้นถ้าพวกเราไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วควรจะรีบเร่งสะสมบุญไว้เพื่อเป็นที่พึ่งของจิตดวงนี้หรือเป็นหลักประกันให้แก่จิตดวงนี้ไว้แม้จิตดวงนี้ยังจะต้องเวียนตายเวียนเกิดเวียนเกิดเวียนตายท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เมื่อจิตดวงนี้มีทรัพย์ของจิตแล้วก็คือบุญเชื่อแต่แม้จะวนเวียนเที่ยวตายเที่ยวเกิดไปอยู่ภพไหนชาติใดก็ตามภพนั้นชาตินั้นก็จะเป็นสุคติภพเป็นภพที่ดีคติที่งามตลอดไปเพราะมีทรัพย์ภายในเป็นเครื่องหนุนส่งเปรียบไปดูเหมือนพวกเราจะเดินทางไปต่างประเทศแม้ต่างประเทศเราไม่รู้จักก็ตามเถอะแต่ถ้าเราไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเราก็เตรียมพร้อมโดยการสะสมทรัพย์ไว้ที่จะใช้จ่ายในการเดินทางใช้จ่ายในประเทศนั้นๆต่อไปเราก็สะสมทรัพย์ไว้เมื่อเราสะสมทรัพย์ไว้อย่างสมบูรณ์แล้วแม้ยังไม่ถึงเวลาเดินทางแล้วก็อยู่ได้อย่างสบายอกสบายใจเพราะมีทรัพย์มีเงินทองแล้วพอถึงเวลาเดินทางไปในประเทศน้อยใหญ่ต่างๆทั้งหลายข้างหน้าที่เราไม่รู้จักเราก็เดินทางได้ด้วยความสะดวกสบายไปเครื่องบินกับเฟิร์สคลาสนู่นแหละพอไปถึงประเทศนั้นๆแม้คนในประเทศนั้นๆเขาจะทุกข์ยากอดจนหากินอยู่ข้างทางดังที่พวกเรา
เห็นข่าวสารเนี่ยตัวรีบหัวใหญ่หากินตามข้างถนนของตนหลงเลียดลาดแต่เราเป็นผู้มีทรัพย์แล้วเราเป็นถึงจุดนั้นเราก็ไม่ไปอดอยากขาดเขินขาดแคลนเหมือนที่เขาขาดอดอยากขาดเขินขาดแคลนอย่างนั้นเพราะเรามีทรัพย์ด้วยความไม่ประมาทนอนใจเราสะสมไว้แล้วเราก็ไปกินตามเหลานอนตามโรงแรม5 ดาว7 ดาวไปนู่นนี่แหละความไม่ประมาทในการเดินทางของพวกเราจิตดวงนี้ก็เช่นกันจิตดวงนี้ตราบใดก็ตามที่ยังมีเชื้อของการเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่แตกต่างจากนักท่องเที่ยวจิตดวงนี้เป็นนักท่องเที่ยวชั้นเอกจะท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่อยู่ตลอดแต่ถ้าจิตดวงนี้มีทรัพย์อันประเสริฐไว้ภายในจิตในใจแล้วก็อาศัยทรัพย์นี้แหละเป็นเครื่องหนุนส่งไปสู่ภพชาติที่ดีคติที่งามตลอดไปทรัพย์ที่ประเสริฐของจิตนั้นก็คือบุญก็เกิดขึ้นมาจากการกระทำความดีของเราการกระทำความดีก็คือการกระทำสิ่งใดแล้วไม่ว่าจะทางกายทางวาจาทางใจของเราล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นขึ้นชื่อว่าความดีความดีนี่แหละในการกระทำของพวกเราก็จะรวมเป็นบุญเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราเป็นทรัพย์ของใจของพวกเราตอนนี้ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของเราท่านมันคอยที่จะไหลเอียงลงไปในทางต่ำในทางบาปพวกเราจึงไม่ควรประมาทนอนใจในความเป็นปุถุชนของพวกเราหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นก็ประกาศสอนโลกไว้เพื่อให้พวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทต่อกิเลสทั้งหลายภายในจิตในใจของเรานั่นเองนั้นตั้งแต่ปฏิบัติเบื้องต้นคือการควบคุมกิเลสไว้การฝืนกิเลสไว้จนกระทั่งถึงการชำระกิเลสออกไปนี่แหละคือข้อปฏิบัตินับตั้งแต่เบื้องต้นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้ให้ชาวพุทธเหล่าน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติก็เพื่อปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันของพวกเราเพราะเราเกิดมาคนเดียวก็จริงอยู่แต่เราอยู่คนเดียวไม่ได้ก็เรียกว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ฝูงถ้าจะอยู่คนเดียวก็ได้เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวไปชั่วคราวเท่านั้นเราอยู่ไม่ได้ตลอดชีวิตเราต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนับตั้งแต่หมู่คณะเล็กๆก็คือครอบครัวเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวงงานวงสังคมจึงเรียกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ฝูงแต่การอยู่ร่วมกันของพวกเราเนี่ยเรามาจากหลายๆครอบครัวมาจากหลายๆเชื้อชาติวรรณะความคุ้นเคยความเคยชินมันแตกต่างกันหยาบบ้างละเอียดบ้างปานกลางบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่ด้วยความหลากหลายแห่งเชื้อชาติวรรณะแห่งความหยาบความละเอียดแตกต่างกันถ้าไม่มีขอบเขตของกายของวาจาแล้วมันก็เป็นโอกาสให้กิเลสซึ่งฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเนี่ยเอากายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันเมื่อกิเลสสามารถนำเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันได้แล้วก็ล้วนแต่สร้างความเดือดร้อนสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นมาในหมู่ในคณะเมื่อมีความทุกข์ความยุ่งเหยิงยากยุ่งเหยิงวุ่นวายในการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะไปหาความเจริญทั้งไทยในทางธรรมและทางโลกได้อย่างไรย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นพื้นฐานของชีวิตเรานั้นเราต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันของพวกเราให้มีความอบอุ่นมีความร่มเย็นมีความสุขขึ้นมาเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าจึงยกเอาเรื่องทานขึ้นมาเป็นอันดับต้นเพราะการให้ทานนี่แหละการเจือจานแบ่งปันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันจะเป็นการผูกมัดให้มีความสนิทสนมกลมเกลียวในการเกี่ยวข้องหรือในการอยู่ร่วมกันของพวกเรานับตั้งแต่ในครอบครัวเป็นต้นไปในครอบครัวไม่ว่าสามีภรรยาพ่อแม่
ลูกหลานพี่น้องต้องมีการสงเคราะห์มีการแบ่งปันมีการให้กันถ้าขาดสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวความตนีทีเหนียวความเห็นแก่ตัวความเอารัดเอาเปรียบเมื่ออยู่ด้วยกันด้วยความเอาคอยเอาจ้องเอารัดเอาเปรียบกันแล้วแม้นอยู่ด้วยกันเล็กๆน้อยๆเช่นในครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็ตามก็อยู่ด้วยความระแวงต่อกันระแวงว่าพี่คนนั้นจะมาเอาเปรียบเราน้องคนนี้จะมาเอาเปรียบเราผลที่สุดก็มีแต่การปีนเกี่ยวกันทะเลาะเบาะแว้งลบลาฆ่าฟันกันได้เพราะนั้นความร่มเย็นอบอุ่นจะเกิดขึ้นมาก็เพราะการแบ่งปันกันนี้เองตั้งแต่แบ่งปันตั้งแต่คนใกล้ชิดเราในครอบครัวจนกระทั่งกระจายออกไปวงนอกดังที่พวกเรามีเจตนาประสงค์มารวมกันในครั้งนี้ก็เจตนามาแบ่งปันมาให้ทานในกองพระป่าเพื่อจะสมทบทุนในการจัดหาเครื่องครุภัณฑ์ให้แก่ตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนนี่เองเพราะนั้นการที่เราได้สร้างเหตุอันนี้แหละจะนำผลมาคือเป็นความอบอุ่นเป็นความร่มเย็นให้เกิดขึ้นมาในสังคมพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราก็จะได้รับพลอยได้รับความอบอุ่นความร่มเย็นนั้นมาด้วยเช่นกันพระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ไว้ให้เห็นให้ทุกท่านทุกคนให้เห็นความสำคัญของการแบ่งปันของการเจือจานของการสงเคราะห์ของการให้กันที่เรียกว่าการให้ทานจากนั้นมาก็คือศีลก็คือตั้งจิตเจตนาขึ้นมาที่จะควบคุมกิเลสอันมีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราในอัตภาพของมนุษย์ปุถุชนนี่แหละให้มันอยู่ในขอบในเขตไม่ปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันกิเลสตัวใดก็ตามมันแสดงตัวตนออกมาเราต้องมีความอดกั้นต่อกิเลสนั้นไม่ให้มันล้นขอบล้นเขตเช่นว่าถ้าเรามีความอดกั้นต่อกิเลสความโกรธแล้วความโกรธก็ไม่ล้นขอบล้นเขตจนกระทั่งนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้างศีลข้ออื่นของเราก็บริสุทธิ์ถ้าเราสามารถอดกั้นควบคุมกิเลสความโลภไว้ได้มันก็รู้จักแสวงหามาด้วยความถูกต้องสุจริตในหน้าที่การงานมันไม่ลดขอบล้นเขตออกไปจนกระทั่งไปคดโกงไปลักจกชิงวิ่งราวไปจี้ปล้นของผู้อื่นเข้ามาศีลข้อที่สองเราก็บริสุทธิ์ศีลข้อที่สามเรารู้จักอดกั้นควบคุมราคาให้มันอยู่ในขอบในเขตของสามีตนภรรยาตนไม่ปล่อยล้นขอบล้นเขตไปสู่หญิงอื่นชายอื่นศีลข้อที่สามเราก็บริสุทธิ์เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีล227ล้วนแต่มีจุดหมายปลายทางอันเดียวกันที่สีเลนะสุขติยันติผู้ที่จะเข้าถึงสุคติมีความสุขอย่างสมบูรณ์แท้ด้วยอำนาจแห่งศีลนั่นเองก็เมื่อเราดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นเราอยู่ในสังคมที่มีความสุขความอบอุ่นแล้วด้วยอำนาจแห่งศีลเราก็ไปขวนขวายแสวงหาลาภสักการะมาสู่ชีวิตของเราเองมาสู่ครอบครัวของเราไม่ว่าจะประกอบกิจการงานหน้าที่การงานอะไรก็ตามในการขวนขวายแสวงหามาสู่ครอบครัวมาสู่ชีวิตของพวกเราก็มีความสบายอกสบายใจในการขวนขวายแสวงหามาเพราะพื้นฐานของเรามีความอบอุ่นความสุขด้วยอำนาจแห่งศีลเบื้องต้นแล้วเราก็สามารถแสวงหามาสร้างฐานะสร้างทรัพย์ขึ้นมาจนอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาจึงรู้ว่าสีเลนะโภคสัมปทาความสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์สมบัติก็เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งศีล
มื่อเราอยู่กันด้วยความสุขความอบอุ่นด้วยความสุขเรามีทรัพย์เป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเราไม่ขาดเขินไม่อดอยากขาดแคลนเราจะวางภาระหน้าที่การงานเป็นขั้งเป็นคราวหรือวางชีวิตในของครอบครัวไว้บ้างแล้วก็วางได้ด้วยความสบายอกสบายใจไม่ระแวงไม่ปีนเกี่ยวไม่กังวลแล้วก็วางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นออกมาแสวงหาโมกขธรรมในการอบรมจิตอบรมใจของเราเป็นครั้งเป็นคราวจะเข้าไปวัดไปสู่สถานปฏิบัติธรรมเราก็ไปได้อย่างสบายอกสบายใจเราก็มุ่งหน้าในการอบรมจิตอบรมใจของเราสะสมเข้าไปในการอบรมจิตอบรมใจจนกระทั่งเราสามารถอบรมไปถึงจุดหมายปลายทางคือความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิงท่านจึงว่าสีเลนะนิพพุติงยันติแม้พระนิพพานก็มีศีลเป็นเส้นทางดำเนินไปสู่พระนิพพานนี่แหละเพราะฉะนั้นตัวศีลทั้งนั้นล้วนแต่นำมาซึ่งความสุขซึ่งโภคทรัพย์สมบัติจนกระทั่งถึงพระนิพพานเมื่อพวกเราหนักแน่นมั่นคงอยู่ในทานอยู่ในศีลแล้วการอยู่ร่วมกันของพวกเราก็ล้วนแต่มีความสุขความอบอุ่นไม่มีปริโภคความกังวลไม่มีความระแวงต่อกันแล้วเราก็หันมามุ่งสู่การอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตตภาวนาเพราะเราเตรียมปูพื้นฐานให้แก่จิตภาวนาดีแล้วด้วยทานด้วยศีลเปรียบประดุจเหมือนชาวนาที่เขาเตรียมผืนนาไว้ด้วยดีแล้วด้วยการไถให้ดินนั้นอ่อนนุ่มคาดเก็บเอาวัชพืชที่รกรุงรังอยู่ภายในผืนนาออกไปผืนนานั้นก็มีความอ่อนนุ่มสะอาดปราศจากวัชพืชพร้อมต่อการปักดำชาวนานั้นก็ปักดำต้นกล้าลงไปต้นกล้านั้นก็เจริญงอกงามออกมาเป็นกอข้าวจนกระทั่งแตกดอกออกรวงเป็นผลตอบแทนให้แก่ชาวนาพวกเราก็เช่นกันเมื่อเราปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันด้วยทานด้วยศีลดีแล้วเราก็มาปักดำลงไปในจิตในใจของเราด้วยจิตตภาวนานั่นเองมาหมั่นภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเพราะถ้าจิตไม่มีความสงบแล้วมันก็มีแต่เล่ร่อนเลาะแหละโลเลเหลวไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งก็กอบโกยเอาแต่อารมณ์เรื่องราวเข้ามาครอบงำจิตใจไม่ว่าจะความยินดียินร้ายความชอบความชังความรักความเกลียดยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจตลอดไปเพราะเราหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมต่างๆทั้งหลายซึ่งมีได้มีเสียมีเกิดมีดับมียินดียินร้ายอยู่รอบตัวของเราซึ่งเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้นเราเรียกกันว่าโลกธรรมไม่ว่าจะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นธรรมชาติของโลกมันมีอยู่โดยธรรมชาติของเขาแต่เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแหละผ่านเข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายของพวกเราก็สามารถเข้าไปครอบงำจิตใจของเราให้เอ็นเอียงหวั่นไหวไปทั้งฝ่ายยินดีทั้งฝ่ายยินร้ายให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปจมอยู่ในกองทุกข์จมอยู่ในกองฟุ้งซ่านมาตลอดแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็คือโลกธรรมเขาไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไปกับเราด้วยเขาเป็นธรรมชาติของเขามีเกิดก็มีดับแต่จิตดวงนี้แหละเป็นผู้หวั่นไหวเอ็นเอียงเพราะจิตดวงนี้ไปยึดมั่นถือมั่นไปแบกสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาแล้วจะทำอย่างไรล่ะจิตดวงนี้จึงจะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาครอบงำจิตดวงนี้ได้จิตดวงนี้ต้องมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธินั่นเองพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเปรียบเทียบไว้ว่าสมาธินี้เปรียบประดุจเหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ
ที่ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับลมมาจาก4 ทิศ 8 ทางไม่ว่าลมนั้นจะเป็นลมพายุโหมกระหน่ำมารุนแรงมาจากทิศทางไหนก็ตามเนี่ยโหมกระหน่ำพัดมากระทบเอาภูเขาศิลาแท่งทึบนี้แล้วลมพายุนั้นมีแต่แตกกระจุยกระจายไปภูเขาศิลาแท่งทึบนี้ไม่เอ็นเอียงเลยจิตที่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นสมาธิก็เช่นกันแม้จะกระทบโลกธรรมประเภทไหนจะยินดีหรือยินร้ายก็ตามจะได้ลาภก็ตามเสื่อมลาภก็ตามได้ยศก็ตามเสื่อมยศก็ตามได้สรรเสริญก็ตามได้นินทาก็ตามได้สุขได้ทุกข์ก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงที่มีสมาธิเป็นเครื่องอยู่ให้เอียงหวั่นไหวไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะมีแต่ปกติที่ตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเมื่อจิตที่มีปกติตั้งมั่นหนักแน่นไม่เอียงไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดๆทั้งหลายจะเข้าออกไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบที่เราเรียกกันว่าปัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อจิตมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วจิตที่ออกไปเกี่ยวข้องกับภายนอกก็จะออกไปเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบทั้งนั้นไอ้ความแยบคายความรอบคอบนี้แหละที่เป็นตัวปัญญาก็จะวิเคียเข้าไปในทางถูกต้องก็เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบไอ้ความเห็นชอบนี้แหละจะมาทำลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นภายในจิตในใจออกไปด้วยอำนาจของความรู้แจ้งขึ้นมาอวิชชาที่ครอบงำจิตทนต่อความรู้แจ้งขึ้นมาไม่ได้เปรียบประดุจเหมือนสถานที่นี้มันมืดเราเปิดไฟสว่างขึ้นมามืดความมืดทนอยู่ไม่ได้ต้องดับไปพร้อมกับความสว่างเกิดขึ้นจิตของเราก็เช่นกันเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศศาสนธรรมขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาหรือมีความปรารถนาเพียงแค่ให้ชาวพุทธเราเข้าไปกราบไหว้แล้วก็มาอ้อนวอนขอร้องดังลัทธิอื่นๆนอกศาสนานี้แต่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ต้องการให้พวกเราชาวพุทธน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตามหลักอัตถิโตอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเมื่อเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นไม่มีคำว่าโมฆะเพราะธรรมของพระพุทธเจ้านี้ไม่ว่าผู้ใดท่านใดก็ตามเมื่อปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วจะไม่ได้อะไรเลยจากการปฏิบัตินั้นย่อมเป็นไปไม่ได้แม้การปฏิบัติของเราในขณะนี้เรายังไม่สามารถประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งถึงซึ่งความบริสุทธิ์พุทโธชำระกิเลสให้หมดล่วงออกไปจากจิตจากใจของเราอย่างสิ้นเชิงได้ก็ตามแต่อย่างน้อยๆการประพฤติปฏิบัติของเราก็ทำให้เรามีความอบอุ่นความร่มเย็นความสุขจากการมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงภายในจิตในใจของเราบ้างแล้วแต่เมื่อเราปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆไม่ทิ้งไม่กว้างไม่หยุดไม่หย่อนการปฏิบัติของเราก็สามารถปฏิบัติไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้คือความพ้นทุกข์นั่นเองเปรียบประดุจเหมือนการรับประทานอาหารถ้าเราลงมือรับประทานอาหารด้วยความถูกต้องแล้วสิ่งใดที่เป็นกระดูกเป็นก้างเราก็คายทิ้งซะสิ่งใดที่เป็นข้าวเป็นเนื้อเราก็เคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปแล้วจะไม่ได้อะไรจากการรับประทานอาหารเลยนั่นย่อมเป็นไปไม่ได้แม้การรับประทานอาหารของเราในขณะนี้ไม่ถึงกับอิ่มยังไม่สามารถไประงับดับความหิวกระหายได้ก็ตามแต่อย่างน้อยเราก็ได้รับความอร่อยจากอาหารนั้นบ้างแล้วได้รับความชุ่มฉ่ำจากอาหารนั้นบ้างแล้วเมื่อเรารับประทานอาหารไม่หยุดไม่ทิ้งไม่วางการรับประทานของเราก็สามารถรับประทานไปถึงจุดหมายปลายทางคือความอิ่มไประงับดับความหิวให้สะบั้นออกไปจากการครอบงำธาตุขันธ์ร่างกายนี้ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธไม่ควรอย่างยิ่งที่จะงอมืองอเท้าปล่อยให้วันคืนมันล่วงไปโดยไม่ได้ก่อเกิดเป็นประโยชน์อะไรแก่เราเลยมีแต่ธาตุขันธ์มีแต่กลืนกินธาตุขันธ์ร่างกายนี้ให้เสื่อมไปถึงที่สุดแล้วก็ถึงการแตกดับแล้วเราได้อะไรจากการได้ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้มาเป็นสมบัติของเรามีแต่ความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากจากการบริหารเขาจากการดูแลเขาจากการเยียวยาเขาแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรือนกายนี้เลย
อ้นั่นเป็นฟาร์มศูนย์เปล่าอย่างยิ่งแต่ถ้าผู้ที่ตื่นตัวขึ้นมาเดินตามรอยแห่งองค์ศาสดาของพวกเรานั่นพระพุทธเจ้าพระองค์อุบัติเกิดขึ้นมาแล้วแม้พระองค์จะต้องรับภาระในเรือนกายนี้ดังเช่นพวกเราทุกท่านทุกคนว่าภาระหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้านี้เป็นภาระหนักที่สุดต้องเยียวยามาตั้งแต่วันเกิดมาแล้วแต่พระองค์ก็ไม่ได้ปล่อยไปแต่เพราะต้องดูแลต้องเยียวยาต้องบริหารเขาพระองค์ก็ได้ขวนขวายนำเอาเรือนกายนี่แหละที่พระองค์ด้วยดูแลเยียวยาเขาอยู่เนี่ยแหละมารีบเร่งมาเอามาเป็นเครื่องมือที่จะอบรมจิตอบรมใจของตนเองสะสมบุญเข้ามาสะสมบุญเข้ามาจนกระทั่งพระองค์สามารถสะสมจนเต็มอิ่มขึ้นมาในวันเพ็ญเดือน6ดังเช่นพวกเราได้ศึกษาในพุทธประวัติมาแล้ววันนั้นแหละเป็นวันอิ่มพอขององค์ศาสดาของพวกเราเป็นวันสิ้นสุดจากการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาตินับไม่ได้พวกเราก็เช่นกันเราเชื่อมั่นในองค์ศาสดาเดินตามรอยขององค์ศาสดาแม้พวกเรายังจะต้องอยู่ใต้อำนาจของกิเลสนำพาเราไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ตามเรายึดเอาบุญไว้ให้มั่นเราก็มีความปลอดภัยในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะเปรียบประดุจเหมือนเราอยู่ในท้องทะเลตราบใดก็ตามเรายังไม่ถึงฝั่งยังไม่สามารถขึ้นฝั่งได้เรายึดเรือไว้ให้มั่นอย่าทิ้งเรือเมื่อเรายึดเรือไว้ให้มั่นแม้จะมีคลื่นลมโหมกระหน่ำพัดมาก็ตามแต่เราก็มีความปลอดภัยในท่ามกลางของคลื่นลมนั่นแหละจนกระทั่งเราสามารถเข้าไปถึงฝั่งได้แล้วก็ก้าวขึ้นฝั่งโดยไม่ต้องไปแบกเรืออีกต่อไปขึ้นฝั่งได้อย่างเบิกบานผ่องใสได้อย่างปลอดภัยวัฏฏะนี้ก็เช่นกันการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเรายึดบุญไว้เปรียบประดุจเหมือนเรือแม้เราอยู่ในวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ตามแต่เราก็ได้พบที่ดีคติที่งามมาตลอดในวัฏฏะนี้อยู่ในวัฏฏะได้ด้วยความปลอดภัยจนกระทั่งเราสามารถไปถึงฝั่งมรรคผลนิพพานเราก็ไม่แบกบุญไม่แบกบาปอีกต่อไปเพราะอยู่เหนือบุญเหนือบาปแล้วขึ้นฝั่งมรรคผลนิพพานไปได้อย่างปรมังสุขขังเป็นสุขอย่างยิ่งดังเช่นองค์ศาสดาของพวกเราถึงแล้วหรือสงฆ์สาวกอรหันต์ถึงแล้วเพราะนั้นเมื่อพวกเราชาวพุทธทั้งหลายพากันมั่นในบุญอยู่ตราบใดแล้วชีวิตของพวกเรานั้นมีแต่จะประสบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนเราให้ภาคเพียรมีโอกาสหาโอกาสในการสั่งสมบุญไว้เพราะทรัพย์ทั้งหลายที่พวกเราแสวงหามาเป็นสมบัติของเราในปัจจุบันนี้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันมีอยู่แล้วบนโลกในขณะนี้เราขนขวายแสวงหามาเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นเพียงชั่วคราวอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีถ้าเรามีความฉลาดเราก็สามารถใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญมาได้ให้ความสุขแก่เราได้แต่ถ้าเราโง่คือขาดความฉลาดเป็นข้าทาสของกิเลสอาจเอาสิ่งเหล่านั้นแหละมาเป็นเครื่องมือสร้างความทุกข์ให้แก่เราหรือแก่สัตว์โลกผู้อื่นมากมายดังเช่นเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่เขาขนขวายแสวงหามาได้ทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งมันมีอยู่แล้วบนโลกแต่เขามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่เขาแสวงหามาได้บนโลกนี้ด้วยความโง่ไอ้ทรัพย์สินเงินทองหรือยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นจูงเขาเข้าคุกเข้าตารางมันมีประโยชน์มีคุณค่าอะไรแต่ถ้าผู้ที่ฉลาดก็น้อมนำเอามาเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อสังคมทั่วไปนี่จึงขึ้นชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเดินตามรอยแห่งองค์ศาสดาก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเพราะฉะนั้นพวกเราน้อมนำเอาไปปฏิบัติโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนา
วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ต้องมีโอกาสในการอบรมจิตใจของเราด้วยจิตตภาวนาสักครั้งหนึ่งจะว่าก่อนหลับก่อนนอนก็มานั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระสัก5 นาที10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงหนึ่งให้เป็นสม่ำเสมอไปจนเป็นความคุ้นเคยเป็นความเคยชินในการปฏิบัติของพวกเราการปฏิบัติของพวกเราก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนแน่นอนจึงขอยุติในการแสดงธรรมในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้